ในหน้าจอ YouTube อะครับนั้นคนละแพลตฟอร์มแน่นอนนะครับแพลตฟอร์มที่จะเป็นเทคโนโลยีในการรักษาผ่านหน้าจอคือ Facebook นะครับอ๋อครับผมถึงอย่างไรก็ตามก็สามารถดู YouTube ได้เช่นเดียวกันเพียงแต่แค่รอลุงออกเปิดสายครับเมื่อลุงเมื่อกี้เนี่ยคุณก็อธิบายวิธีการทั้งหลายอยู่ตั้งแต่ชาวอเมริกันหรือชาวอะไรนะใช่ไหมฮะเมื่อกี้ฮัลโหลครับเชิญต่อครับเมื่อกี้ก็อธิบายเรื่องการใช้งานกับเครื่องของชาวอเมริกันที่โทรมาแล้วเข้าไปทาง Messenger ใช่ไหมครับรายการเมื่อกี้ถูกต้องครับแล้วแสดงว่าผมดูอยู่ถูกต้องครับครับผมแต่เป็นการโทรผิดวิธีเพราะว่าผ่านแอปพลิเคชัน Messenger จะทำให้ขัดจังหวะในเฟซไลท์ทันทีจะกวนสัญญาณและตัดระบบให้ล่มทันทีครับเพราะฉะนั้นการใช้อุปกรณ์ในแต่ละแพลตฟอร์มต้องเข้าใจด้วยว่ามันมีข้อจำกัดอย่างไรอะไรที่ทำได้และทำไม่ได้ครับผมเพราะฉะนั้นจึงจะเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องนัดแนะกับเจ้าหน้าที่ซะก่อนนะครับมาถึงจุดนี้เป็นอะไรครับผมผมปวดหัวมา6 ชั่วโมงละ6 ชั่วโมงตื่นตื้อมา6 ชั่วโมงมันไม่ยอมลงสักทีคิดว่าจะเจอลุงหงอกไหมครับอยากพูดคุยกับอาจารย์ครับผมถามว่าคิดว่าโทรมาตอนนี้หลังรายการคิดว่าจะเจอลุงหงอกไหมครับว่าอาจารย์น่าจะยังอยู่ครับน่าจะยังอยู่ถ้าไม่อยู่ก็ไม่มีปัญหาอะไรครับบังเอิญว่ายังอยู่ครับผมโอเคครับเดี๋ยวโอนสายนะครับขอบคุณครับหายใจให้ยาวกลั้นนานๆฟังเสียงให้ดีถ้าได้สมอนท็อกใส่หมูแจ๋วเลยไม่ได้ไปไร3-2ก้มเงยแหงนใบหน้าสายหัวไปมาบ้างเล็กน้อยอาการปวดหัวที่ว่านั้นก็จะทุเลาเบาบางหดหายไปอยู่กับลุงหงอกแต่คนเดียวว่าเป็นลองไอดูสิครับหมดไหมใช้ทอยไปอยู่กับอาจารย์แล้วครับเลยจะไวขนาดนั้นใช่ไหมครับที่สุรพัฒน์ครับอาจารย์เลยโอเคพอใจอย่างยิ่งเนาะกราบขอบพระคุณมากเลยครับวันนี้ดีใจมากเลยที่ดูรายการสดได้โอเคเอาดีแล้วล่ะนะตกลงแค่นี้วันดีครับขอบคุณครับอาจารย์ครับรบกวนครับนี่ครับมีโอกาสจะไปที่บ้านครับทราบครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับเนาะก็อยู่ไหนก็ทำประโยชน์ไม่ถึงกับเนื้อหวานก่อแรงก็อยากช่วยทั้งนั้นนะครับถ้าไม่มีข้อจำกัดเรื่องของเวลาเรื่องของการพักผ่อนการนู่นนี่นั่นแบบโอ้มนุษย์ถ้าหากว่าไม่กินไม่นอนแล้วโอ้โหเนาะเอาละตกลงแค่นี้ thank you very big ครับผม